สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้จะมาชวนทำบราวนี่คริสต์มาสหรือบราวนี่เคลือบช็อกโกแลตกันค่ะบราวนี่คริสต์มาสสูตรนี้ทำไม่ยากนะคะมาดูวิธีทำบราวนี่คริสต์มาสหรือบราวนี่เคลือบช็อกโกแลตกันค่ะปริมาณและอัตราส่วนผสมกดดูได้ตามที่ลูกศรชี้เลยนะคะก่อนจะไปดูวิธีทำอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะบราวนี่ที่ทำในวันนี้จะเป็นบราวนี่สูตรผงโกโก้ค่ะขั้นตอนแรกเราก็จะมาตุ๋นละลายเนยก่อนค่ะจะใช้เป็นเนยสดรสจืดนะคะใส่น้ำร้อนลงไปในชามแล้วก็นำถ้วยที่ใส่เนยวางไว้บนถ้วยน้ำร้อนนะคะจากนั้นก็พักไว้ให้เนยละลายค่ะแล้วก็คนเขาเพื่อช่วยให้ละลายเร็วขึ้นนะคะพอละลายดีแล้วก็ใส่ผงโกโก้ลงไปในเนยละลายค่ะแล้วก็คนผงโกโก้ให้เข้ากันดีกับเนยละลายนะคะคนจนเข้ากันดีแล้วเราก็จะพักไว้ให้เย็นค่ะจากนั้นเราก็จะมาตีไข่ค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2นะคะจำนวน3ฟองใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปค่ะจากนั้นใช้ตะกร้อมือตีไข่ให้เข้ากันกับน้ำตาลทรายและเกลือค่ะจากนั้นค่ะจะนำชามไข่และน้ำตาลไปวางบนหม้อน้ำร้อนนะคะเพื่อทำให้น้ำตาลละลายง่ายขึ้นค่ะแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนให้เข้ากันค่ะจากนั้นค่ะเราก็จะนำชามไข่ที่ได้นะคะมาตีค่ะเปิดสปีดความเร็วปานกลางตีไข่และน้ำตาลให้เข้ากันจนมีลักษณะเป็นสีอ่อนลงแบบนี้ค่ะใช้เวลาตีไม่นานนะคะประมาณ2นาทีก็ได้แล้วค่ะจากนั้นก็นำส่วนผสมของเนยละลายและผงโกโก้ที่เราพักไว้จนเย็นแล้วนะคะใส่ลงไปในส่วนผสมค่ะจากนั้นตีด้วยความเร็วต่ำค่ะเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันจะใช้เวลาไม่นานนะคะประมาณ1นาทีก็ได้แล้วค่ะจากนั้นเราก็จะใส่แป้งค่ะใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์นะคะตามด้วยผงฟูค่ะร่อนแป้งอเนกประสงค์และผงฟูลงไปในส่วนผสมค่ะจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะจะใช้ตะกร้อมือหรือว่าใช้เครื่องตีก็ได้ค่ะหรือว่าจะใช้ไม้พายแบบที่แจ็คทำก็ได้เหมือนกันค่ะพอคนส่วนผสมเข้ากันดีเราก็จะนำส่วนผสมที่ได้ไปเทใส่ถาดนะคะถาดที่ใช้จะเป็นถาดขนาด9x9 นิ้วค่ะทาเนยหรือน้ำมันที่ก้นพิมพ์นะคะแล้วก็วางกระดาษลงไปชั้นที่1ค่ะจากนั้นทาเนยหรือน้ำมันซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็วางกระดาษทับลงไปอีก1แผ่นค่ะสังเกตว่าจะตัดกระดาษให้เลยขอบถาดนะคะเพื่อที่ว่าเวลาสุกเราจะได้ยกขึ้นออกจากถาดง่ายๆค่ะเทส่วนผสมลงไปในถาดจนหมดนะคะจากนั้นเคาะเบาๆก่อนนำเข้าอบค่ะจากนั้นก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ170องศานะคะใช้เป็นไฟบนล่างค่ะจะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบนะคะใช้เวลาอบอยู่ที่ประมาณ 20-25 นาทีค่ะพอบราวนี่เสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำออกจากเตาแล้วก็พักไว้ให้เย็นพอพักไว้ให้เย็นก็จะนำไปแช่ตู้เย็นประมาณ1ชั่วโมงแล้วก็นำออกมาตัดค่ะจะตัดบราวนี่ออกเป็นชิ้นเล็กนะคะขนาด1x2 นิ้วค่ะก็จะได้ทั้งหมด32ชิ้นนะคะต่อไปเราก็จะทำการเคลือบด้วยช็อกโกแลตนะคะขั้นตอนแรกก็นำน้ำร้อนมาเทใส่ชามค่ะแล้วก็ทำการตุ๋นช็อกโกแลตค่ะจะใช้เป็นดาร์กช็อกโกแลตคอมเพลด์นะคะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็นำไปตุ๋นบนชามน้ำร้อนแบบนี้ค่ะแล้วก็คนให้ละลายค่ะพอคนให้ละลายดีแล้วนะคะก็จะนำบราวนี่ที่เราตัดเป็นชิ้นเล็กๆมาชุบลงไปในช็อกโกแลตค่ะแบบนี้ค่ะจากนั้นก็ยกขึ้นนะคะแล้วก็นำไปวางเรียงบนถาดค่ะพอเคลือบช็อกโกแลตครบทุกชิ้นแล้วนะคะเราก็จะพักเขาไว้ให้เซ็ตตัวค่ะจะนำไปแช่ตู้เย็นหรือไม่แช่ก็ได้ค่ะจากนั้นค่ะจะตกแต่งด้วยช็อกโกแลตโคตติ้งนะคะนำช็อกโกแลตโคตติ้งมาตุ๋นในชามน้ำร้อนนะคะสีชมพูก็จะเป็นรสสตรอเบอรี่ค่ะจะหยดสีแดงลงไปเล็กน้อยนะคะเพื่อให้เขามีสีออกสีแดงค่ะหลังจากช็อกโกแลตโคตติ้งละลายดีก็จะนำไปใส่ถุงบีบค่ะ
จากนั้นตัดปลายถุงออกเล็กน้อยนะคะแล้วก็นำไปบีบบนบราวนี่ที่เราเคลือบช็อกโกแลตไว้ค่ะแจ็คบีบช็อกโกแลตโคตติ้งตอนที่เขาอุ่นๆเลยนะคะเพราะว่าถ้าเราพักไว้นานเขาอาจจะแข็งตัวแล้วก็บีบไม่ออกค่ะตัวช็อกโกแลตโคตติ้งวันนี้จะใช้เป็นสีชมพูก็คือรสสตรอเบอรี่นะคะสำหรับสีเขียวก็จะเป็นรสแอปเปิลค่ะในส่วนของสีเขียวรสแอปเปิลจะก็ใส่สีเขียวผสมไปนะคะเพื่อให้สีของเขาเข้มขึ้นค่ะเมื่อตกแต่งด้วยช็อกโกแลตโคตติ้งเสร็จแล้วจะก็ตกแต่งด้วยเม็ดน้ำตาลสีแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วก็รอให้เขาเซ็ตตัวสักพักหนึ่งค่ะก็ทานได้แล้วค่ะแจ็คทดลองเก็บไว้ในอุณหภูมิปกติ 48 ชั่วโมงก็ยังไม่เสียนะคะบราวนี่เคลือบช็อกโกแลตสูตรนี้จะมีความนุ่มหนึบนะคะแล้วก็อร่อยถูกใจมากๆเลยค่ะแต่ถ้าใครไม่ชอบหวานก็แนะนำให้ราดช็อกโกแลตโคตติ้งน้อยๆนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ